วัสดีครับวันนี้ผมมีตัวสปริงคอนเนคเตอร์มาแนะนำนะครับสปริงคอนเนคเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสายนะครับก็ทำให้การต่อสายเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเราต่อสายโดยวิธีปกติก็อาจจะเอาสายมาพันกันในลักษณะแบบนี้ซึ่งก็จำเป็นจะต้องใช้พวกเครื่องมือพวกครีมในการต่อสายนะครับหรือเราอาจจะเป็นต้องใช้ไขควงในกรณีที่เราใช้เต๋าในการต่อสายแต่ถ้าเป็นตัวสปริงคอนเนคเตอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นสายอ่อนนะครับเราก็ใส่เข้าไปเราก็ปิดมันลงมานี่ก็แข็งแรงนะครับหรือเราอาจจะใช้สายแข็งก็ได้นะครับแค่นี้ครับมีความแข็งแรงซึ่งการใช้สปริงคอนเนคเตอร์เนี่ยก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราต้องการจะแก้ไขสายเนี่ยก็ทำได้โดยง่ายครับก็แค่เปิดมันออกเท่านี้นะครับสายเส้นเล็กก็ใช้ได้นะครับมีความแข็งแรงแน่นหนาซึ่งตัวสปริงคอนเนคเตอร์เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่สายขนาด0.08ไปถึง4สแควร์มิลเลยนะครับก็สามารถรองรับสายได้หลายขนาดแล้วก็รับกระแสได้ถึง32 แอมป์นะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับ